นี่ครับเจ้าพายุครับผมเขาคงผสมเรียบร้อยครับฝากติดตามนั้นนะครับผมเจ้าพายุสมกับตัวเนี้ยครับตัวเมียมาจากพัทลุงครับแปลว่าพี่ชายมาครับฝากติดตามนั้นนะครับผมฝากกดติดตามช่องผมน้ำนะครับสวัสดีครับ